เมื่อพูดถึงการ์ตูนแนวเกิดใหม่ต่างโลกหลายๆคนอาจจะนึกถึงเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพจากคนไม่เอาไหนก็กลายเป็นนักเวทสุดแข็งแกร่งหรือจะเป็นเกิดใหม่เป็นสลามที่ตอนแรกก็เป็นสลามแหละแต่ตอนหลังๆคำว่าสลามมันก็หายไปกลายเป็นเรื่องเกิดใหม่ไปประชุมซะแล้วแต่สำหรับการ์ตูนแนวเกิดใหม่แล้วส่วนใหญ่พระเอกก็มักจะเกิดมาพร้อมกับพลังสุดแข็งแกร่งลำดับที่ทำลายล้างโลกได้แต่สำหรับเขาคนนี้ชาติก่อนเขาเป็นนี้ที่เก็บตัวอยู่แต่ในห้องและพอเกิดใหม่มันก็ยังคงนิสัยนั้นเหมือนเดิมไม่ได้มีพลังที่เทพเหมือนคนอื่นแต่ก็ดีหน่อยที่เขานั้นมีค่าโชคลาภที่สูงกว่าคนอื่นมากๆและมีพวกพ้องที่โคตรจะแข็งแกร่งเลยแต่ติดตรงที่ว่ามันมีแต่พวกบ้าบอทั้งนั้น RP ที่ขี้แงและแหกปากจอมเวทที่เป็นจุนนี่เบียวที่สามารถใช้พลังเวทได้แค่ครั้งเดียวคูเซเดอร์ที่เป็นโรคจิตชอบโดนถูกกระทำเพราะงั้นเรามาฟังเรื่องราวแปลกๆบ้าๆบอๆของพวกเขากันใน100 เรื่องจริงขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซีหรือชื่อภาษาญี่ปุ่นที่เราคุ้นหูในชื่อว่าโคโนสุบะนั่นเองเนื้อหาในคลิปมีการสปอยสำหรับใครที่ยังไม่พร้อมก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยとんだ変態クルセイダーですねโคโนสุบะเป็นผลงานแอนิเมชันทีวีซีรีส์ที่สร้างมาจากไลท์โนเวลที่แต่งโดยอาจารย์นัสึเมะอาคาสึกิแรกเริ่มถูกเขียนในเว็บโนเวลที่เผยแพร่ทางโชเซสึกะนินาโระในช่วงเดือนธันวาคมปี 2012 จนถึงตุลาคมปี 2013 ก่อนจะได้รับการตีพิมพ์เป็นรูปเล่มเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมปี 2013 โดยทางค่ายคาโดคาวะโชเทนในส่วนภาพวาดประกอบจะถูกวาดโดยคุณคุโรเนะมิชิมะซึ่งตัวเขานั้นก็ยังวาดภาพประกอบให้กับเรื่องอาจารย์เวทมนต์ไม่เอาไหนกับตำนานปราสาทลอยฟ้าด้วยนอกจากนี้ผลงานเรื่องนี้ก็ยังถูกนำมาเขียนเป็นฉบับมังงะที่วาดโดยคุณอาจารย์มาซาฮิโตะวาตาริซึ่งถูกตีพิมพ์ลงในนิตยสารมอนชิดากอนเอทในเครือของฟูจิมิโชโบเมื่อวันที่ 9 กันยายนปี 2014 จนมาถึงปี 2016 ผลงานเรื่องนี้ก็ได้ถูกนำมาสร้างเป็นอนิเมะฉายลงบนทีวีโดยได้ทางสตูดิโอดีมเป็นผู้อำนวยการสร้างส่วนในซีซั่น 2 ออกฉายในปี 2017 และซีซั่น 3 ก็ได้เปลี่ยนผู้อำนวยการสร้างเป็นสตูดิโอไดแทนและฉายในปี 2024 นอกจากเรื่องโคโนสุบะแล้วอาจารย์นัสึเมะเขาก็ยังเคยเขียนเรื่องฮาตาเกะเคโมโนะมิจิและเทนโตอิงฮาเกชิมัตสึซึ่งทั้ง2เรื่องนี้ก็ถูกสร้างเป็นอนิเมะแล้วด้วยนะあんたは俺が持っていくものに指定されたんだสำหรับเรื่องราวของโคโนสุบะมันเริ่มต้นจากที่พระเอกของเรื่องซาโตะคาสึมะเขาเป็นนี้ที่เอาแต่อยู่แต่ในบ้านและชื่นชอบเกมออนไลน์เป็นอย่างมากแต่มาวันนึงเขาก็ต้องจากโลกนี้ไปอย่างกระทันหันจากอุบัติเหตุบนท้องถนนเหตุเกิดจากการที่เขาไปช่วยเหลือเด็กสาวที่กำลังถูกรถแท็กเตอร์ชนแต่ตัวเองดันช็อกแถมฉี่แตกก็เลยตายไปด้วยสภาพทุเรศแบบนั้นจนเขาได้ไปพบกับอาควาเทพธิดาแห่งวาลีและเธอก็ได้ให้ทางเลือกว่าอยากไปเกิดใหม่บนสวรรค์หรือจะไปเกิดใหม่บนโลกแฟนตาซีเพื่อปราบจอมมารโดยเขาได้เลือกไปเกิดใหม่ที่โลกแฟนตาซีพร้อมกับเลือกพาตัวอาควาติดสอยห้อยตามกันไปด้วยแล้วนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวเหตุผลที่ว่าทำไมคาสึมะถึงกลายมาเป็นนี้ก็มาจากในสมัยเรียนเขาได้บังเอิญไปเห็นฉากของสาวที่ตัวเองชอบในสมัยเด็กและเคยสัญญาว่าจะแต่งงานด้วยกันแต่สาวคนนั้นก็ไปกับหนุ่มหล่อคนอื่นซะแล้วเมื่อเขามายังต่างโลกคาสึมะมีค่าสเตตัสด้านโชคสูงมากเหมาะกับการเป็นพ่อค้าแต่เขานั้นก็ตัดสินใจว่าจะเลือกเป็นนักผจญภัยแทนเพราะว่าอาชีพนักผจญภัยสามารถเลือกสกิลได้หลากหลายกว่าตัวเขาในโลกนี้มีหน้าตาที่ไม่แตกต่างอะไรเลยจากโลกเดิมเขานั้นมีความสูงอยู่ที่165เซนติเมตรน้ำหนัก54กิโลกรัมอายุตลอดทั้งซีรีส์เขาจะอยู่ที่16ถึง17ปีและเขาเกิดเมื่อวันที่7มิถุนายนเกมที่คาสึมะซื้อไว้ก่อนที่จะตายคือเกม Million Sword 2ตอนที่คาสึมะกับอาควายังอยู่กันแค่2คนคาสึมะนั้นเคยชักวู้ในขณะที่นอนข้างๆอาควาซึ่งเธอก็ไปเห็นคาสึมะกำลังสาวขึ้นลงอย่างเมามันในขณะที่กำลังหันหลังให้เธออยู่คาสึมะเขาเป็นคนที่ขี้ขลาดเขายอมที่จะวิ่งหนีหันหลังให้กับศัตรูแล้วไปอยู่หลังสาวๆให้สาวๆเหล่านั้นปกป้องเขาแทนแต่ถึงแบบนั้นเขาก็เป็นคนที่ฉลาดและมีไหวพริบมีทักษะด้านกลยุทธ์เรียกได้เลยว่าเป็นสมองให้กับคนในปาร์ตี้แล้วถ้าเทียบกับความฉลาดในปาร์ตี้แล้วเขานั้นคือคนที่ฉลาดที่สุดและทักษะด้านการวางแผนส่วนใหญ่ก็ล้วนมาจากวิดีโอเกมที่เขานั้นเคยเล่นมาเขามักเป็นพวกฉวยโอกาสในจังหวะไหนที่เขาสามารถแตะอังสาวๆได้เขานั้นก็จะพยายามทำมันอาชีพนักผจญภัยถึงแม้จะเป็นอาชีพที่ได้ EXP เยอะแต่เขานั้นกลับเป็นคนที่เลเวลขึ้นช้าสุดภายในปาร์ตี้คาสึมะมีค่าโชคที่สูงมากทำให้เวลาแข่งเกมเป่ายิงฉุบเขานั้นไม่เคยแพ้ใครเลย
จะมีแพ้ก็คือแพ้ให้กับเทพเอลิสที่เป็นเทพีแห่งโชคสกิลที่เขาใช้บ่อยสุดคือสติลมีความสามารถในการขโมยไอเทมจากเป้าหมายด้วยการสุ่มโดยการที่จะได้ไอเทมมูลค่าสูงๆนั้นอยู่ที่ค่าโชคแต่ด้วยจิตใจอันมืดของคาสึมะเขามักจึงจะขโมยได้แต่ชุดชั้นในของคู่ต่อสู้ทั้งที่ไม่ตั้งใจและตั้งใจดาบคาตานะประจำตัวของคาสึมะมีชื่อว่าชุนมารุเป็นดาบที่ถูกตั้งชื่อโดยมิกุมินถึงมันจะดูเป็นดาบที่แข็งแกร่งจากการที่ไม่ถูกกฎของไฮด้าย่อยสลายแต่มันก็เป็นเพียงแค่ดาบธรรมดาโง่ๆอันนึงที่มีชื่อประหลาดเท่านั้นเองการที่เขาได้สวมหน้ากากของบานิลทำให้เขานั้นมีพลังเวทที่มากขึ้นและยังช่วยให้ผิวเปล่งประกายในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงแล้วในอดีตคาสึมะนั้นเขาเคยเป็นจุนิเบียวเพราะแบบนั้นเองจึงทำให้เขาได้ไปอ่านหนังสือที่มีเนื้อหาอันตรายด้วยเหตุนี้เขาจึงมีทักษะสะเดาะกรประตูเข้าบ้านคนอื่นคาสึมะกับดักสเนกเคยเกือบจะล้ำเส้นความเป็นเพื่อนแล้วถ้าหาคาสึมะมันไม่ไปทักเรื่องกล้ามหน้าท้องของดักสเนกซะก่อนในฉบับไลท์โนเวลเล่มที่13จะมีฉากหนึ่งที่บานิลได้แอบกระซิบถามคาสึมะว่าสนใจยาคุมไหมคาสึมะจึงตอบไปว่าจัดมาเด้แถมยังซื้อยาเสริมสมรรถภาพด้วยซึ่งหลายคนก็อาจจะสงสัยว่ามันซื้อไปใช้กับใครเอาเป็นว่ามันเคยคิดจะเอาไปใช้กับอีหนูจุนิเบียวคนหนึ่งนี่คือคำถามบางส่วนที่อาจารย์ผู้แต่งเปิดให้แฟนๆถามเกี่ยวกับตัวของคาสึมะซึ่งก็มีคำถามหนึ่งถามว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดในการมาต่างโลกของคุณสิ่งที่ดีที่สุดคือการได้ไปพบกับพวกเขาการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นความโรแมนต์กับเจ้าหญิงและอื่นๆเอาจริงๆนะสิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยก็คือบริการซาคิบัตครับในตอนหนึ่งคาสึมะเขาได้เข้าไปช่วยดักเนทในขณะที่เธอนั้นกำลังถูกพวกขี้เมาล้อเลียนเรื่องหน้าอกของเธอคาสึมะจึงตะโกนออกไปว่าหน้าอกนั่นน่ะมันเป็นของฉันจากนั้นเขาก็ถูกดักเนทบีบคอในตอนที่เขาสวมชุดเป็นจอมโจรดีไซน์ชุดในมังงะจะดูเท่ลึกลับตัวในฉบับอนิเมะจะมีความรู้สึกหวั่นไหวอยู่ตลอดเวลาในอนิเมะอิเซไคควอเตตตอนที่ 4จะมีฉากที่คาสึมะกับซูบารุพระเอกของเรื่องจากรีซิโร่ทั้งสองได้แชร์เรื่องราวความลำบากของตัวเองในต่างโลกซึ่งซูบารุก็พูดว่าเขานั้นได้เจอสาวสวยสาวน่ารักคาสึมะจึงได้ลุกขึ้นและด่าซูบารุว่าชีวิตมึงไม่เห็นจะลำบากตรงไหนเลยครั้งหนึ่งดัสเคยด้อยค่าคาสึมะว่าแม่งไม่เห็นจะเก่งตรงไหนเลยมันโชคดีที่มีคนเก่งๆอยู่ในปาร์ตี้ทั้งสองเลยได้ทำการสลับปาร์ตี้กันแล้วดักก็ได้รู้ถึงความชิบหายของตี้นี้ในทันทีเพราะว่าต้องอยู่กับเทพที่ไร้ประโยชน์เด็กบ้าที่อาจจะบึ้มสาวผมทองที่จ้องจะวิ่งไปหาแต่มอนสเตอร์จนท้ายที่สุดก็ทำภารกิจไม่สำเร็จคนต่อไปเราจะมาพูดถึงข้อมูลของอาควากันคาสึมะเคยบอกว่าเธอนั้นเป็นคนที่หน้าตาดีเลยแหละแต่ติดตรงที่ว่าแมงบะขนาดหน้าอกของอาควาคือ83เซนติเมตรส่วนสูงอยู่ที่157เซนติเมตรวันเกิดของเธอคือ1สิงหาคมคนที่ให้เสียงภาคอาควาคือคุณอามามิยะโซระซึ่งเคยภาคตัวละครอย่างจิซุรุจากเรื่องแฟนเช่าด้วยอาควาเธอมักจะด่าคาสึมะว่าเป็นพวกขี้เกียจทั้งที่ตัวเองนั้นก็ขี้เกียจเหมือนกันนิสัยของอาควานอกจากจะเป็นคนบ้าแล้วเธอนั้นยังเป็นพวกชอบประมาทหลงลืมและมักจะไม่เข้าใจบทสนทนาที่ซับซ้อนได้แต่ถึงแบบนั้นเธอก็มีสัญชาตญาณที่ดีมากๆเลยละอีกทั้งยังชอบร้องไห้ในเวลาที่ตัวเองกลัวอาชีพของเธอคืออาร์ตสปีดโดยค่าสเตตัสพลังของเธอนั้นอยู่ในระดับที่สูงมากแต่ก็เสียตรงที่ว่าเธอนั้นมีค่าสติปัญญาที่ต่ำชิบหายพลังเวทที่พอมีประโยชน์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเวทน้ำเวทรักษาฟื้นฟูและบัฟพลังและเวทจากการอันเดสถึงแม้จะเห็นเธอบ้าแบบนี้แต่เธอนั้นก็มีความสามารถในด้านการก่อสร้างด้วยนะซึ่งสามารถซ่อมแซมสิ่งก่อสร้างที่เสียหายจากเวทระเบิดของเมกุมินได้ภายในวันเดียวครั้งหนึ่งเธอเคยได้รับข้อเสนอในการได้รับใบอนุญาตในการเป็นนักร้องแต่เธอนั้นก็ได้ปฏิเสธไปอาควาเคยบอกว่าต่อให้เธอฉี่ราดแต่น้ำที่ออกมานั้นมันก็จะกลายเป็นน้ำที่บริสุทธิ์อยู่ดีรวมถึงน้ำไอ้นั่นด้วยสำหรับใครที่สงสัยว่าอาควานั้นใส่กางเกงในหรือไม่ถ้าในฉบับไลท์โนเวลเธอนั้นใส่กางเกงในแต่ในเนื้อเรื่องอาควาเคยบอกว่านี่คือกางเกงในวิเศษที่เธอนั้นตั้งใจทำให้มันล่องหนโดยสาเหตุที่ทำให้มันล่องหนก็เพื่อไม่ให้ใครมาแอบดูกางเกงในของเธอในตอนที่อาควาไปเห็นคาสึมะกำลังชักวู่ในคอกม้าเธอก็ได้เอาเรื่องนี้ไปบอกทุกคนภายในปาร์ตี้ด้วยในการโหวตความนิยมของตัวละครอาควานั้นเธอได้อันดับที่1แต่ได้โดยมาจากการที่เธอนั้นโกงคะแนนมาคำถามบางส่วนที่อาจารย์ผู้แต่งได้เปิดให้แฟนๆถามเกี่ยวกับตัวของอาควาซึ่งมีคำถามหนึ่งถามว่า
ท่านอาควารู้หรือไม่ว่าเมกุมินกับดักเนนั้นเขามีซามติงกับคาซึมะแน่นอนอยู่แล้วหากพวกเขามีลูกกับคาซึมะฉันในฐานะเทพธิดาก็จะให้พรเพื่อปกป้องพวกเขาและเมื่อทุกคนจากโลกนี้ไปฉันก็จะกลับไปยังสวรรค์และฉันก็จะเฝ้ามองลูกหลานของเด็กๆพวกนั้นตลอดไปอาควาเคยโผล่ไปในเรื่องอาจารย์เวทมนต์ไม่เอาไหนด้วยนะซึ่งอยู่ในหนังสือโคลาโบฉบับพิเศษโดยเนื้อหาจะมีอยู่ว่าอาควาโดนว้าไปยังโรงเรียนเวทมนต์แล้วก็ดันไปจับมือกับเกนแล้วก็ได้ก่อตั้งลัทธิอาซิดล้างสมองพวกคนภายในโรงเรียนเพื่อหลอกแดกตังเด็กในทุกๆเดือนเธอจะได้รับเงินเดือนจากคาซึมะอาควาเธอเลี้ยงมังกรที่หน้าตาเหมือนไก่ตัวหนึ่งซึ่งมีชื่อว่าจักรพรรดิเซล我が名はメグミンアークウィザードを生りとし最強の攻撃魔法ต่อมาเราจะมาพูดถึงเมกุมินสาวน้อยผู้ใช้เวทมนต์ระเบิดตัวเธอนั้นมีอายุ14 ปีเกิดเมื่อวันที่ 4 ธันวาคมเสียงภาคของเธอภาคโดยคุณทากาฮาชิริเอะซึ่งเคยภาคตัวละครอย่างเอเมเลียจากรีซิโร่โฮชิโนะไอจากไอดอลและทาคากิจากเรื่องคุณทาคากิเหตุผลที่เธอต้องปิดตาข้างหนึ่งและมีผ้าพันแผลที่ขาเหตุผลก็คือมันเบี้ยวถ้าเทียบความฉลาดของสาวๆภายในปาร์ตี้แล้วเธอนั้นดูน่าจะฉลาดที่สุดถ้าไม่ติดตรงที่ว่ามันเบี้ยวเธอมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะยึดครองโลกและมีหน้าอกที่ใหญ่มากๆเหตุผลที่เธอหลงไหลในเวทระเบิดมาจากการที่วอลบาร์ดหนึ่งในหัวหน้าหน่วยกองทัพราชาปีศาจได้ใช้เวทระเบิดในการช่วยเหลือเธอแล้วเธอก็ประทับใจมากจึงได้ร้องขอให้วอลบาร์ดสอนเวทมนต์นี้ให้กับเธอถึงจะเห็นเธอบ้าเวทระเบิดแบบนั้นแต่เธอนั้นก็ยังมีเวทพื้นฐานอย่างเวทปรุงยาอยู่ด้วยนะแล้วอีกอย่างเธอก็เป็นคนที่มีพลังมานาที่เยอะมากถ้าไม่เอาไปใช้กับเวทระเบิดจนหมดยุนบอกว่าครอบครัวของเมกุมินทุกคนมีรูปร่างผอมเพรียวแต่เมกุมินคิดว่าคนในบ้านจะผอมก็ไม่แปลกเพราะพวกกูไม่มีจะแดกค่ะในทุกๆเดือนเธอจะส่งเงินไปให้ทางบ้านอยู่เสมอในกระเป๋าเงินของเธอจะเต็มไปด้วยบัตรสะสมคะแนนคำถามบางส่วนที่อาจารย์ผู้แต่งเปิดให้แฟนๆถามเกี่ยวกับตัวเมกุมินซึ่งมีคำถามหนึ่งถามว่าถ้าให้เลือกระหว่างคาซึมะกับเวทระเบิดเธอจะเลือกอะไรฉันเป็นผู้หญิงที่โลภและไม่ยอมแพ้แม้ว่าผู้ชายคนนั้นจะพาไปสู่โลกที่แตกต่างแต่ฉันก็จะทำลายกำแพงโลกนั้นโดยเวทระเบิดที่ฉันมีค่ะสรุปก็คือเธอก็เลือกมันทั้ง2 อย่างนั่นแหละตัวของเมกุมินเธอนั้นน่าจะเป็นตัวละครเดียวที่มีอนิเมะภาคแยกเป็นของตัวเองซึ่งเรื่องนั้นมีชื่อว่าขอให้ระเบิดตูมตามในโลกแฟนตาซีซึ่งสร้างโดยสตูดิโอไดค่ายเดียวกับที่ทำภาค3นั่นแหละมีทั้งหมด12 ตอนซึ่งภายในเรื่องก็จะกล่าวถึงเรื่องราวก่อนที่คาซึมะจะมายังต่างโลกและจะพูดถึงชีวิตวัยเรียนของเมกุมินและถ่ายทอดเรื่องราวผ่านมุมมองของเมกุมินガンガン前に出るので縦代わり2個機使ってほしいคนถัดมาสมาชิกในปาร์ตี้คนสุดท้ายดักเนทสาวผมทองอายุ19 ปีผู้เป็นมาโซชื่อเล่นจริงๆของเธอคือลาลาทีนาและผู้ที่ให้เสียงพากย์ของเธอคืออายาโนะไอซึ่งเธอเคยพากย์ตัวละครอย่างซิลฟี่จากเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพและอลิสจากซอสอาร์ตออนไลน์เธอนั้นเกิดเมื่อวันที่6 เมษายนจากคำบอกเล่าของคุณคุโรเนะมิชิมะผู้วาดภาพประกอบให้กับฉบับไลท์โนเวลซึ่งเขาได้บอกว่าขนาดคัพของดักเนทเนี่ยอยู่ที่คัพเฮดเธอมีอาชีพเป็นครูเซเดอร์ซึ่งขึ้นชื่อในด้านพลังป้องกันที่สูงตัวเธอมีพลังป้องกันที่สูงมากพอที่จะทนรับดาเมจจากเวทระเบิดของเมกุมินได้เลยและเธอมีความแม่นยำในการโจมตีที่ต่ำมากๆทำให้ตัวของเธอนั้นไม่สามารถโจมตีมอนสเตอร์อะไรได้เลยในฐานะครูเซเดอร์แล้วเธอเป็นคนที่คอยคิดถึงผู้อื่นอยู่เสมอช่วยเหลือผู้คนที่ลำบากแม้กระทั่งต่อให้ต้องเสียสละตัวเองเพื่อคนอื่นเธอก็จะยอมทำมันดักเนทมักจะบอกอยู่เสมอว่าเธอนั้นยังบริสุทธิ์อยู่แต่ต่อให้พูดยังไงคนในปาร์ตี้ก็ยังไม่เชื่อเธออยู่ดีบางครั้งดักเนทชอบที่จะแอบลองชุดของเมกุมินอยู่บ่อยๆเธอมีความสามารถในการเต้นรำเล่นดนตรีและการชงชา私はクリス見ての通り盗賊だよและคนถัดมาที่เราจะพูดถึงนั้นคือคริสเพื่อนสนิทของดักเนทกันซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วว่าคริสนั้นคือเทพเอลิสนั่นเองหลังจากที่อาควาลงไปยังต่างโลกเอลิสจึงต้องทำหน้าที่แทนทั้งหมดเลยเหตุผลที่เธอปลอมตัวมาเป็นคริสเพราะว่าว่างมากๆแล้วดักเนทก็มาสวดมนต์ขอพรว่าอยากมีเพื่อนเธอก็เลยลงมาเป็นเพื่อนด้วยซะเลยเธอนั้นเกิดเมื่อวันที่ 25 ธันวาคมหรือก็คือวันคริสต์มาสนั่นเองเอลิสในร่างของคริสจะมีอายุเพียง15 ปีถ้าหากคุณสงสัยว่าทำไมเอลิสหน้าอกถึงดูเบิ่มกว่าคริสมากๆเลยก็เพราะว่ายัดฟองน้ำไว้ไงในฉบับเว็บโนเวลช่วงแรกเอลิสกับคริสถูกเขียนบทให้เป็นคนละคนกันクレアカズ
スマ様は素晴らしい人です。 ต่อมาเรามาพูดถึงข้อมูลของเจ้าหญิงไอริสกันบ้างดีกว่าสำหรับอายุของเธอนั้นคืออายุ 13 ปี และเกิดเมื่อวันที่ 6 กันยายนซึ่งวันเกิดของเธอนั้นเป็นวันหยุดของอาณาจักรด้วยไอริสได้ลิ้มลองอาหารสามัญชนอย่างข้าวผัดก็ตอนงานปาร์ตี้ของคาซึมะเมกุมิงเคยบอกว่านิสัยของไอริสเริ่มคล้ายกับคาซึมะมากๆเวลาที่ทั้งคู่นั้นอยู่ด้วยกันไอริสเธอเคยส่งจดหมายหลอกๆไปหาคาซึมะว่าตัวเองนั้นจะเดินทางไปดูตัวคู่หมั่นที่เป็นเจ้าชายอีกอาณาจักรหนึ่งเลยอยากให้มาช่วยคุ้มกันทีซึ่งคาซึมะอ่านแล้วก็ฉีกจดหมายทิ้งแล้วมุ่งหน้าไปหาไอริสทันทีในภาคสปินออฟอย่างขอให้เจ้าโง่นั้นมีบทในโลกแฟนตาซีคนเขียนก็จะเป็นคนละคนกับโคโนสุบะนะซึ่งเขียนโดยอาจารย์ฮิรุคุมะซึ่งก็เป็นคนแต่งเรื่องเดียวกับไอ้ตู้กดน้ำนั่นแหละซึ่งเนื้อหาสปินออฟนี้จะมีตัวเอกเป็นดัสซึ่งในเรื่องนี้มันคือพระเอกฮาเลมดีๆเลยสาวรอบตัวมันนี่คือแจมๆทั้งนั้นและสิ่งที่คาซึมะได้ยินแล้วอาจจะต้องอิจฉาเลยก็คือดัสนั้นมันเคยเห็นไอริสเปื่อยどうぞ遠慮なくいつまででもご滞在くださりต่อมาพูดถึงข้อมูลที่น่าสนใจของคุณลุงไอคนที่อยากแต่งงานกับดักเนสอะลุงแกมีชื่อว่าอันดับซึ่งจากตามที่บานิวบอกอะไอลุงอันดับเนี่ยมันคือคนที่ที่สุดในอาณาจักรเลยส่วนตัวของคาซึมะนั้นอยู่ในอันดับที่ 2ซึ่งไอความของลุงก็คือจะมีการบังคับให้ผู้หญิงมาแต่งงานด้วยซึ่งในฉบับเว็บโนเวลเนี่ยลักษณะผู้หญิงที่ไอลุงเนี่ยมันเคยแต่งด้วยอ่ะส่วนใหญ่แล้วมีลักษณะที่คล้ายกับดักเนสทั้งนั้นเลยรวมไปถึงมันใช้กระจกแอบมองแขกหญิงตอนอาบน้ำและยังชอบใช้ความรุนแรงทำร้ายร่างกายอีกและลักษณะของลุงอันดาที่มันแตกต่างกันของฉบับไลท์โนเวลกับอนิเมะคือในฉบับไลท์โนเวลกับมังงะเนี่ยลุงแกเป็นคนหัวล้านเว้ยแต่ในอนิเมะเราจะเห็นเป็นคุณลุงหัวทอง今日こそは長きにわたった決着をつけるわよ。どちら様でしょう。และคนสุดท้ายจริงๆก็เกือบลืมไปแล้วว่ามันมีไอ้น้องคนนี้อยู่ในเรื่องด้วยซึ่งก็คือน้องยุนคนที่ประกาศตัวเองว่าเธอนั้นคือคู่แข่งของเมกุมินซึ่งตัวเธอนั้นมีอายุเพียงแค่14 ปีเองด้วยความที่อยู่ในหมู่บ้านโคมาทุกคนนั้นล้วนจะต้องทำตัวเป็นจุนดีเบียแต่เธอนั้นขี้อายเลยทำให้ถูกมองว่าเป็นคนประหลาดเพราะงั้นเธอจึงกลายเป็นคนที่อยู่เพียงตัวคนเดียวอยู่ตัวคนเดียวถึงขั้นเล่นเกมที่จำเป็นจะต้องใช้2 คนในการเล่นแต่เธอนั้นเล่นมันเพียงด้วยตัวคนเดียวอย่างเช่นในเวลาที่เล่นหมากรุกเธอก็จะสลับที่นั่งไปเพื่อทำหน้าที่เป็นผู้เล่นคนที่2แล้วในฉบับเว็บโนเวลช่วงแรกยุนนั้นนอกจากจะไม่มีเพื่อนแล้วคนในหมู่บ้านก็ยังเกลียดเธอกันดิดวันเกิดของเธอคือวันที่ 29 กุมภาพันธ์ด้วยความไม่กล้าเข้าสังคมทำให้เธอนั้นไม่สามารถเข้าปาร์ตี้ของใครได้เลยเธอมักจะวิ่งหนีอยู่เสมอเวลาที่คนชวนเข้าตีและเธอนั้นก็เป็นคนที่บาจีมากๆหมอดูคนหนึ่งในหมู่บ้านโคมะเธอนั้นได้ทำนายสามีของยุนไว้ว่าสามีในอนาคตของเธอนั้นจะเป็นคนขี้เกียจที่ร่ำรวยและจะขยันเมื่อไม่มีอันจะกินซึ่งคนก็เดากันไปว่าอาจจะเป็นคาซึมะหรือไม่ก็ดัสสำหรับคนที่ดูมาถึงท้ายคลิปอาจจะเกิดคำถามว่าแล้วทำไมไม่เห็นพูดถึงข้อมูลในส่วนนี้เลยส่วนนั้นหายไปไหนและคนนั้นหายไปไหนอ่ะก็บอกตรงๆเลยว่าข้อมูลที่เรารวบรวมมานั้นมันอาจจะไม่ได้ครบถ้วน 100% แน่นอนอยู่แล้วบางอย่างอาจจะมีตกหล่นไปบ้างหรือบางข้อมูลเราอาจจะมีผิดก็ขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยแต่ถ้าจุดไหนที่ผิดก็ช่วยบอกเราแบบสุภาพด้วยและถ้ามีข้อมูลส่วนไหนที่คุณดูแล้วอยากขยายความเพิ่มก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยเพื่อที่จะให้คนอื่นที่มาเห็นแล้วเข้าใจเรื่องราวมากยิ่งขึ้นก็ขอขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามารับฟังคลิปนี้กันถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะก็ขอขอบคุณที่รับชม